ยวซ้ายลูกเดียวครับ ขึ้นไปแม่กระปองเลยไปถึงปุ้นตั้งโกกันหลวงคนนะครับเลี้ยวขวา ครับ เลี้ยวขวาตรงไปแม่กระปองละกันนะถ้าไปแม่กระปองซ้ายลูกเดียว ไส้อย่างเดียวนะครับเนาะ ซ้ายอย่างเดียวไปถึง
อยู่ไหน อยู่ลำปางอะครับ โดลำปางก็ได้ ครับ เ